ถ่ายไว้เดี๋ยวไปเบามันเป็นแบบไหนถ่ายไปเบาเขาทำยังไงวะถ่ายไว้ไปเบาเอาคุณว่าเขาเฮ็ดแบบใดพี่น้องย่ายสอนข่อยเนี่ยถ้าเมียมากินเขาเมียบอกถ่ายไว้ไปเบาเอาคุณว่าข่อยยังเฮ็ดว่าท่านเปลี่ยนบ้านนาขาดแท้